น้ำท่วมขังในซอยแล้วหลังจากที่ฝนตกหนัก2 ชั่วโมงทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมนี่อยู่ในบรรยากาศซอยผมซอยหน้าหอหน้าตึกอันนี้เป็นราม 2นะครับราม 2น้ำท่วมซอยแล้วแต่เดี๋ยวสักพักก็น่าจะแห้งแหละเพราะว่าเป็นแบบนี้ปกติของที่นี่แต่ถ้าในตลาดในซอยตลาดก็ท่วมเหมือนกันที่นี่แต่นู่นขี้ฝนน่าจะไปที่อื่นแล้วไปตกที่อื่นแล้วแต่นี่ซอยทั้งซอยเพราะว่าซอยตรงนี้ค่อนข้างเนี่ยน้ำถนนตื้นอยู่แล้วแบบว่ามันถนนตื้นแล้วก็ทีนี้น้ำก็ค่อนข้างขังง่ายหน่อยตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวก็แห้งไม่ได้แบบขังไม่ได้แบบท่วมหนักหรอกแต่ก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมมันเฉยๆนี่รอบตึกน้ำไม่กี่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำเห็นไหมน้ำไหลไม่ทันน้ำไหลไม่ทันแค่นี้แหละบ๊ายบาย